สวัสดีครับก็หลังจากที่ละครเรื่องเสาห้าออนไปใช่ไหมครับก็มีแฟนๆถามกันเข้ามาแอบตามจีบสาวเรื่องนี้เนี่ยผมมาตอนเดียวแล้วผมก็ตายให้เราได้เรียนรู้จากพี่ๆเขามากยิ่งขึ้นปีนี้ไม่มีผลงานการแสดงว่าแห้งกัดเรียบร้อยครับโควิดเข้ามาก็เลยผมซุ่มซ้อมฝึกซ้อมเพื่อเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับผมเพราะไม่มีเรื่องอื่นที่เล่นแล้วในปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องเดียวแล้วก็ไม่จ้างอีกเลยสวัสดีครับก็หลังจากที่ละครเรื่องเสาห้าออนใช่ไหมครับก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าคุณที่เล่นเป็นกลิ่นคอนเทียนหรือว่าเกรซพลเนี่ยเขามีผลงานเรื่องอะไรบ้างเขาเคยผ่านการแสดงอะไรที่ไหนยังไงมาบ้างก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเกรซจะมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเลยเนี่ยเกรซเคยเล่นละครเคยเล่นซีรีส์เคยเล่นหนังหรือว่ามีผลงานอะไรอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับวันนี้นะครับมาที่ผลงานแรกกันเลยดีกว่าผลงานแรกนะครับตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของเกรซเลยคือดูมาโดนสอนนั่นเองนะครับรับบทเป็นคีเรื่องนั้นเล่นกับพวกพี่นิวพี่จูเนียร์แต่เป็นไงครับใครเคยได้ดูบ้างครับก็จะเป็นซีรีส์ใสๆวัยรุ่นแอบตามจีบสาวการแข่งกันว่าแบบใครจะจีบเขาชื่ออะไรวะจำไม่ได้เนี่ยน้องอ้ายครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน้องอ้ายใช่ก็ตามแข่งตามจีบกันว่าใครเนี่ยจะจีบน้องอ้ายติดก่อนก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของงานเรื่องแรกเนี่ยน่าจะเป็นปี58มั้งแล้วผลงานต่อมาก็เราก็ทำอย่างอื่นมาเป็นทำดีเจมาไม่ได้แบบแสดงมาเลยปีหนึ่งพอมาแสดงอีกทีหนึ่งตอนนั้นปี60นะครับเรื่องที่เล่นเนี่ยก็คือ Bangkok Love Story ครับตอน Please วันนั้นรับบทเป็นเชฟป้องก็ไม่ได้แสดงทำอาหารอะไรหรอกนะครับก็นั่นแหละอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตามจีบสาวอย่างเหมือนเดิมแสดงออกมาก็คือเป็นการตามจีบสาวนึกออกแล้วผมรู้แล้วว่าทำไมผมลืมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมมาตอนเดียวแล้วผมก็ตายเลยคือเรื่องหลงเงาจันทร์นั่นเองครับเรื่องนี้ก็เป็นละครดราม่ามีแต่คนชื่นชอบกันว่าแบบโอ้โหมันแบบมันดราม่าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็จะเป็นพี่ธันวาพี่แซมมี่แล้วก็คุณเกรซพัสสิตาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผลงานดราม่าที่มาตอนเดียวแต่คนก็ยังพอจะพูดถึงแล้วก็พอจะจดจำตัวละครของเกรซได้บ้างอะไรเงี้ยครับเรามาเข้ากันที่ปี62ดีกว่าปี62เนี่ยมีแต่ผลงานที่เกรซแบบโหได้ร่วมงานกับนักแสดงเรียกได้ว่ามากฝีมือแล้วก็เป็นปีที่ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเกรซได้ฉายเรามาพูดถึงละครกันก่อนดีกว่าคือละครเรื่องสองอารีเรื่องนี้เล่นกับพี่ธันวาเช่นเคยและที่สำคัญเล่นกับนักแสดงหญิงในดวงใจของเด็กด้วยครับที่มีวิชยานั่นเองเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนจดจำตัวละครจดจำเกรซพลมากขึ้นแล้วก็เรื่องการแสดงหรืออะไรต่างๆก็ทำให้เราได้เรียนรู้จากพี่ๆเขามากยิ่งขึ้นที่หนึ่งผู้กำกับแกก็น่ารักแล้วก็คอยบอกคอยสอนผมตลอดเราข้ามไปที่ภาพยนตร์เลยดีกว่านะครับผมภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือนั่นเองเรื่องนี้มีนักแสดงนำทั้งหมด3 คนก็คือมีตัวผมน้องมินนี่พันธิราแล้วก็คุณโอบนินทีนั่นเองนะครับแต่คนที่เราจะไม่พูดถึงไปเลยก็ไม่ได้ก็คือพี่เอ็มธีรศักดิ์นั่นเองคนนี้ก็มีบทบาทในเรื่องมากๆเลยนะฮะคนหนึ่งผมว่าเขารับบทเป็นพ่อผมคือพี่ปูเรื่องนี้คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านักแสดงทั้งหมดรวมไปถึงทีมงานทุกคนแบบโอ้โหเต็มที่มากทั้งกล้องทั้งไฟทั้งการกำกับแล้วก็ที่สำคัญเลยคอสตูมหรืออะไรต่างๆคือทุกคนเขาแบบเต็มที่มากแล้วเราแบบพอเราได้เล่นเป็นผลงานแบบภาพยนตร์เรื่องแรกอะเราก็เกรงใช่ป่ะแต่พอเราได้แบบอยู่ในกองไปเรื่อยๆเป็นกองที่เราทำงานด้วยแล้วสนุกอะเราเอนจอยกับเรื่องนี้มากๆเลยและยิ่งเราได้เห็นผลงานผ่านแบบบนจอภาพยนตร์นั้นแบบโหหายเหนื่อยว่ะได้เป็นหล่อตัวมันต้องขอบคุณพี่ๆที่แบบเรียกผมไปแคสติ้งตอนนั้นเลยเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังเป็นแบบโนเนมอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็แบบลองเรียกไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะครับที่แบบเรียกผมเข้าไปนะครับก็เลยทำให้ผมแบบได้เล่นแบบภาพยนตร์ที่แบบดีมากๆขนาดนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็นอกจากขอบคุณพี่ต่ายแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งพี่โดมพี่เหมียวพี่ปั๊บพี่ปั๊บโอ้โหแล้วใครอีกอะพี่ไม้คือถ้าพี่แก่รวมไปถึงค่ายอินฟอร์เมชันด้วยคือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆที่ทำให้แบบที่มันทำให้เรื่องนี้ออกมานะยินดีกับเรื่องนี้มากๆจริงๆที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับครับก็หลังจากปีแรกก็ได้มาอยู่เซ็นสัญญาทางช่อง 7ครับก็เล่นละครกับทางช่อง 7ในเรื่องมากกว่าเรื่องแรกที่หลังจากที่เข้าช่องมาก็คือเรื่องเจ้าสาวช่างยนต์เรื่องนี้เนี่ยรับบทเป็นธีรนันท์ก็จะเป็นแบบลูกคนรวยตามจีบสาวอีกแอบส่วนเรื่องที่2เนี่ยรักหวานบ้านวุ่นเรื่องนี้เนี่ยรับบทเป็นเสาเอกก็เป็นซิทคอมตอนวันเสาร์ช่วงเช้าก็จะเป็นซิทคอมก็เล่นกับนักแสดงวัยรุ่นอื่นๆคุณเฉินเจิ้นคุณซูกัสน้องหมีเหมคุณเกรซบุษรินแล้วก็คุณซาน่าแล้วก็จะมีน้องๆคนอื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆเลย
โอเคเรามาเริ่มกันที่ปี63เลยดีกว่าเรื่องแรกเนี่ยที่ออนแอร์น่าจะเป็นเรื่องตะวันดับดาวเรื่องนี้เล่นกับคุณเข้มหัสวีและก็คุณเกรซพัสสิตาอีกเช่นเคยนะครับและที่สำคัญนางเอกของเราน่ารักมากนะครับพี่พิสารนั่นเองก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์ดราม่าออกแนวแบบค่อนข้างเหมือนสืบสวนนิดนึงนะครับผมเรื่องต่อไปเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องพรหมพิศวาสอันนี้ของค่ายพี่เจี๊ยบพี่พิมพ์ก็เรื่องนี้ก็สนุกมากๆเพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่บูมกิจก้องพี่พิมพ์พิมพาคุณตัวแล้วก็น้องชิงนั่นเองเรื่องนี้ก็ลืมบอกไปเรื่องแรกที่ผมเล่นกับทางช่องเจ้าสาวช่างยนต์ผมก็เล่นกับน้องชิงเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนึงเรื่องนี้ก็ออกแนวดราม่านะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงของช่องน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของปีนี้ก็คือทหารริษยาเรื่องนี้พี่ดอนเป็นผู้กำกับนั่นเองนะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้โหผมได้เล่นแบบดราม่าแบบจัดเต็มมากๆเลยหลังจากที่เรื่องอื่นเราก็ได้เล่นนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในอาชีพการแสดงของผมในบนจอเขาเรียกว่าจออะไรจอแก้วปะผมใช้ศัพท์นี้เลยนะเรื่องนี้ก็จะเล่นกับพี่แบงค์อาทิตย์น้องพิงพลอยคุณกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีคุณแพรวชิมาวีนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเขาจะน้อยใจคุณข้าวตู่นะครับผมก็เป็นตัวละครหลักๆในเรื่องนี้นะครับแล้วก็อาหมูด้วยแล้วก็เรื่องนี้จะไม่พูดถึงไปเลยไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมรักมากแล้วก็ผมแฮปปี้ที่ได้ไปเล่นเรื่องนี้มากๆเลยก็คือซีรีส์ Manner of Death หรือว่าพฤติการที่ตายนั่นเองครับเป็นเรื่องที่ทำให้ผมได้พบเจอกับแบบมิตรภาพดีๆเพื่อนดีๆแล้วก็แบบคือมันดีมากๆแต่ว่าตอนนั้นคือต้องแบบยกพลกันขึ้นไปถ่ายที่เชียงใหม่กันแบบเป็นเดือนๆอยู่กันเป็นเดือนๆเลยคือแบบตัวหลักอย่างคุณแม็กคุณตุลเนี่ยเขาต้องไปอยู่กันแบบโอ้โหแทบจะอยู่กินกันเป็นเดือน2 เดือนเลยมั้งแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบไปอยู่แบบนี้มันทำให้นักแสดงทีมงานมันสนิทกันแล้วก็คุยงานทำงานกันง่ายขึ้นมากๆเลยนักแสดงคนแรกก็คือคุณแม็กซี่คุณตุลพี่มิ้นพี่เอนะครับคุณเฟยน้องเมโกะน้องภูริน้องพัตเตอร์แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือผมเองนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่านักแสดงแบบเยอะมากก็คือเป็นนักแสดงที่บอกได้เลยว่าแต่ละคนมีของกันอยู่แล้วแต่พอมาเล่นด้วยกันแบบคือมันสนุกมันแบบเรารู้สึกอินไปกับทุกซีนทุกฉากที่เราเข้าไปเล่นเลยและยิ่งการแบบสถานที่ถ่ายทำโลเคชั่นการเซตของทีมงานมันทำให้เราแบบเราอินเราเอนจอยมากๆเลยเรื่องนี้ผมรับบทเป็นสารวัตรเองนะครับเล่นเป็นตำรวจเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมตำรวจผมยาวเพราะตอนนั้นผมติดถ่ายหนังอีกเรื่องนึงอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้จริงๆแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ใช่ซีรีส์วายธรรมดามันเป็นซีรีส์วายที่ออกแนวสืบสวนสอบสวนดราม่าคืออยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยไปดูลองไปดูนะครับมันเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์แล้วก็เปิดโลกให้ตัวทั้งตัวผมแล้วก็คุณผู้ชมเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆทุกคนได้ไปลองดูกันเองละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะหาว่าผมอวยเกินไปนะฮะสามารถรับชมได้ทางวีทีวีนะครับปี 2 ปีที่เราพูดถึงมา63-64เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดทำให้การถ่ายทำหรือว่าแพลนการถ่ายทั้งซีรีส์ทั้งหนังเนี่ยมันถูกเลื่อนแล้วก็ถูกยืดเวลาออกไปทำให้หลายๆเรื่องที่ควรจะต้องมาออนในปีนั้นๆเนี่ยเลยถูกยกออกไปไม่เป็นปีก็เลยน่าจะเป็นมาเป็นปีนี้แหละเป็นปี65หรืออาจจะมีบางเรื่องไม่แน่ใจว่าอาจจะโดนดีดไป66หรือเปล่าเพราะอาจจะต้องดูสถานการณ์โควิดอีกทีนึงแต่เรามาพูดถึงปี63กันก่อน64ดิปีนี้ไม่มีผลงานการแสดงละครหรือซีรีส์เลยก็คือเรียกว่าแห้งจัดคือนั่งอยู่กับหมาที่บ้านก่อนเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ่ายกันมาแล้วประมาณเกือบ2 ปีกว่าจะได้ฉายเริ่มถ่ายกันก่อนที่โควิดจะเข้าคือโควิดเริ่มแล้วแหละเริ่มได้ยินข่าวโควิดแล้วว่าแบบมันเริ่มมาแล้วนะแต่พอถ่ายเสร็จปุ๊บอยู่หลังช่วง post production เรียบร้อยครับโควิดเข้ามาก็เลยอยู่ในห้องตัดต่ออีกยาวเป็นปีๆเลยเรื่องนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่องอยุธยามหานวลนั่นเองนะครับพระเอกและนางเอกของเราก็คือพี่เจมส์จิแล้วก็น้องโบเมลดานั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็พี่ใหม่เป็นผู้กำกับก็บอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์เป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานมีแบบตัวละครเยอะแยะมากนะฮะก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมได้เปิดประสบการณ์เหมือนกันเพราะเรื่องนี้ผมได้เป็นผีและบทเป็นกุมารทองชื่อทองนั่นเองนะครับแล้วมาถึงปีนี้เลยดีกว่านะครับกับผลงานปัจจุบันนะครับผมเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าผมซุ่มซ้อมฝึกซ้อมคิวบูและร่างกายมาเพื่อเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับผมเพราะไม่มีเรื่องอื่นที่เล่นแล้วในปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องเสา5นั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็กับทางช่อง 7 HD อีกเช่นเคยนะครับเรื่องนี้เป็นละครแอคชั่นบู๊กระหน่ำแบบเรื่องแรกของเกรซเลยนะครับเรามาพูดถึงนักแสดงนำของเรากันก่อนดีกว่านะครับผมพระเอก5 คนไม่พูดถึงไม่ได้แน่นอนนะครับคนที่1คุณจินจินะคนที่2คุณโดนัทพัทรพล3คุณโอ๊ตนาทีนะครับคนที่4คุณบอสชนะการและคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้ก็เกรซพลนั่นเองนะครับ
แต่ว่าผมต้องขอโทษไปก่อนนะครับว่านักแสดงนำหญิงบางท่านคือผมก็จำชื่อจริงไม่ได้ผมขอโทษด้วยนะครับ เขินเลยอ่ะเขาจะโกรธเพราะว่าแฟนคลับจะด่าว่าเราพูดถึงนางเอกคนแรกของเราเลยดีกว่าคนนี้เนี่ยเราได้เห็นผลงานตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าวงการอยู่แล้วก็คือพี่ทัพทิมคนที่2นะฮะก็คือคุณเจด้าคนที่3กับ4พูดพร้อมกันเลยเพราะว่าชื่อการเหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นการจะบอกยังไงดีอ่ะก็เป็นการไทยซุปเหมือนกันแต่คนละปีแล้วกันใช่ปะก็ได้เป็นการไทยซุปคนละปีเดี๋ยวขึ้นภาพให้ ขอโทษการที่คู่กับผมอ่ะคือตอนแรกๆมาก็น่ารักนะแบบโอ้มาใส่ๆเลยแต่คือตอนนี้ก็คือไม่แล้วก็คืออะไรก็คือแบบจะแซวผมบ้างละจะนินทาผมบ้างละคือคนเห็นหน้าใสๆอย่างนี้นะน้องการอีกคนนึงก็เป็นน้องการน่ารักคนนี้ก็จะคอยแบบโดนพี่บอสแกล้งตลอดก็สงสารเขาเหมือนกันคนสุดท้ายจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคุณเนยก็คือต้องขอโทษด้วยนะว่าผมจำชื่อจริงไม่ค่อยได้เลยอ่ะรู้สึกผิดจังแล้วยิ่งเป็นน้องการที่เล่นกับผมอ่ะอันนี้คือแบบผมโดนด่าแน่เลยขอโทษด้วยนึกยังไงก็นึกไม่ออกอย่าไปนึกเลยแล้วกันนะครับเรื่องนี้ก็เล่นกับค่ายนายบีเวอร์หรือของที่โอลิเวอร์บีเวอร์นั่นเองมันถือว่าดูการทำแบบรัวมากและที่สำคัญเรื่องนี้เหนื่อยมากมีความสุขมากเพราะไปกองก็คือเจอหน้านักแสดงแต่ละคนคือขำแล้วอ่ะมันสนุกมากจริงๆถ้าใครได้เห็นเบื้องหลังที่ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงได้ปล่อยออกไปแล้วบ้างก็จะได้รู้เลยว่าแบบมูดเรื่องนี้มันในเรื่องอ่ะคือเข้มข้นมากแต่คือหลังกล้องก็คือแบบสนุกสนานเฮฮากันแบบมากๆเลยแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ผมได้สนิทกับนักแสดงรุ่นใหม่ๆในช่องที่ผมเพิ่งเคยร่วมงานได้กับเขาก็เลยรู้สึกว่าแต่ละคนแบบน่ารักเฟรนลี่มากๆเลยและที่สำคัญกวนมากจบไปนะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่กำลังออนแอร์อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าหลังจากที่ผมตัดต่อคลิปนี้เสร็จจะออนแอร์อยู่ไหมหรือว่าจะจบไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ติดตามเรื่องนี้เพราะว่าสนุกมากเลยกับทางช่อง 7นะครับเรามาพูดถึงผลงานของปีนี้กันดีกว่านะครับ upcoming this year จะมีอะไรบ้างนะครับผมเรื่องแรกเลยก็คือรักเลิฟของพี่โน้ตจูเนียร์นั่นเองนะครับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เป็นหนังรักแบ่งออกมาเป็น3คู่นะครับก็คือเป็น3เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของแต่ละคนว่าเขาจะมีแง่มุมมีมุมมองในการมองความรักเรื่องราวความรักแบบไหนเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆที่ไม่เคยได้พบหน้าพบตากันมาก่อนเป็นเรื่องแรกที่ได้มาเจอกันเยอะมากๆอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือผมเป็นคนที่โชคดีมากๆคือได้เรียนรู้จากพวกพี่ๆน้องๆเขามาตลอดเลยทำให้แบบเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขามาเยอะมากรวมไปถึงผู้กำกับของเราแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับของเราที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือพี่ผู้ช่วยพี่เมธเจอกันตั้งแต่แสงกระสือคือเป็นคนที่ energy เยอะมากแต่ว่าพี่เขาเป็นคนคือปากอย่างใจอย่างอ่ะเป็นคนแบบโผงผางแต่จริงๆแล้วคือใจแบบใจดีมากน่ารักมากเป็นห่วงผมมากๆรวมไปถึงคอยสอนอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตอนแสงกระสือเพราะว่าเขาเป็นคนที่เซฟทั้งนักแสดงแล้วก็เซฟทั้งงานมากๆคือตอนนั้นเนี่ยมันมีซีนในแสงกระสือที่โมโหคุณน้อยก็เราก็แบบโกรธมากแล้วต่อยแบบแต่คือตอนแรกเขามีบอกให้แล้วแหละเรื่องการแสดงเนาะพออารมณ์มันมาผมว่าต่อยพื้นยับเลยแล้วตอนนั้นคือมือปูดเลยอ่ะไม่แน่ใจว่าภาพมีอยู่หรือเปล่านะมันภาพน่าจะหายไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่าๆแต่มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผมไปออกงานหรืออะไรก็ตามผมจะพันมือไว้ตลอดเลยเพราะว่ามือผมปูดแบบป้อนเลือดแบบคือเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างนี้เลยเขาสอนผมมาคำหนึ่งผมจำจนทำให้ผมจำมาจนทุกวันนี้คือเขาบอกว่ารักงานได้ทุ่มเทกับงานได้แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยอันนี้คือผมจำเลยแล้วเขาบอกว่าที่ต้องรักตัวเองที่พี่ต้องพูดแบบนี้ไม่ได้ห่วงแค่มึงนะเว้ยพี่ห่วงงานด้วยเพราะถ้ามึงเป็นอะไรไปขึ้นมามึงไม่รักตัวเองมึงใส่เกินไปไม่ห่วงตัวเองเนี่ยงานคนอื่นๆเขาอาจจะต้องถูกเลื่อนถูกย่นหรือถูกยกกองหรือต้องรอจนกว่าอาการบาดเจ็บของเราจะหายเรารักงานของเราได้เราทุ่มเทงานกับงานได้นะแต่ว่าเราก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนี่คือแบบเป็นคำที่ทำให้ผมจำมาจนแบบทุกวันนี้เลยนะขอบคุณพี่เมย์มากๆแล้วก็พี่ร่วมกับเราพี่โน้ตจูเนียร์อันนี้ก็สนุกสนานเฮฮาไม่เคยเห็นพี่โน้ตโมโหเลยพี่โน้ตแบบตลกมากและผลงานละครในปีนี้ของเกมกับทางช่อง7นะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้งนั่นเองเรื่องนี้ก็ได้เล่นกับนักแสดงมากฝีมืออีกแล้วก็คือพี่เวียสุกลวัฒน์ใครเป็นแฟนกับพี่เวียบ้างครับพี่เวียก็เป็นนักแสดงคนที่แบบเต็มที่มากๆแล้วก็คือเราเห็นผลงานเขามาตั้งแต่เราก่อนเข้าวงการเขาเจ๋งยังไงก็ยังรู้สึกว่าเขาก็เจ๋งยังไงแล้วที่สำคัญพอเราได้ไปเจอตัวเขาเป็นคนที่เฟรนลี่มากๆเหนือความคาดหมายของเราเพราะตอนแรกเราคิดว่าแบบเขาจะหยิ่งไหมเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะดุเราไหมเพราะเรายังแบบเป็นตัวเล็กๆในช่องอยู่เลยว่าแต่สุดท้ายพอไปถึงพี่แกแบบชวนคุยชวนเล่นความคิดเราก็เปลี่ยนไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาน่ารักดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็นักแสดงนางเอกของเราก็คือน้องพพายนมิดาแล้วก็น้องสกายแล้วก็จะมีนักแสดงมากฝีมืออีกเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องนี้นะครับก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับภายในปีนี้เรื่องนี้นะครับภาพยนตร์อีกเรื่องนึงภายในปีนี้ของผมนะครับก็เป็น
อีกเรื่องหนึ่งที่ได้เล่นกับนักแสดงที่ผมชื่นชอบอีกเช่นเคยนะครับคือพี่เผือกแล้วก็พี่พีนั่นเองนะครับผมไม่ไหวคือเราติดตามเขามาตั้งแต่เรื่องเนื้อคู่ถึงถัดไปอ่ะแล้วพอเราได้มาเล่นแบบเรื่องนี้กับเขาเราแบบโอ้โหใจฟูมากเลยผมพยายามเก็บทรงนะตอนอยู่ในกองแบบไม่ให้เขารู้ว่าเราติดเขาอยู่อะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็คือผีใหม่นะครับก็เป็นภาพยนตร์คอมเมดี้มีดราม่าแซมๆนิดหน่อยแต่จะเน้นแบบหนักไปเลยทางคอมเมดี้นั่นเองสนุกสนานแน่นอนฝากด้วยแล้วกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่องผีมือใหม่นะครับเรื่องนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนะครับกับซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ได้เล่นกับทาง VTV นะครับเป็นเรื่องที่ผมรักและก็ทุ่มเทมากๆเลยนะครับกับเรื่อง Catch Me Baby หรือว่าเซียนสัปดาห์นั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็คือได้เล่นกับนักแสดงมากฝีมืออีกแล้วนะครับพี่โฟสโกนัทพี่โบธนากรนะครับคุณเบลเขมิสดาผู้จิ้นหน้าใหม่ของเรานะครับที่บอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะครับกับน้องเนยน้องเจมส์นะครับแต่ว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยอย่าแซวผมนะเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันถ่ายละคร7 วันเลยอ่ะแล้วคือมันแทบไม่ได้นอนเลยถ้าตาตุยๆหรืออะไรก็อย่างเพิ่งแซวว่าแบบพักเสพยาหรือเปล่าพักนอนน้อยหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เต็มที่มากๆอยากให้ทุกคนได้ลองไปดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมพูดไปแล้วว่าผมเป็นติ่งซีรีส์เรื่องเนื้อคู่ประตูถัดไปผมเก็บตัวละครไปได้แล้ว2 คนนั่นเองนะครับก็คือพี่เผือกกับพี่พีคใช่ไหมพี่พลาดตัดไปเลยเพราะว่าพี่พลาดไม่น่ารับเล่นแล้วย่าได้พี่โอปอก็มีลูกไปแล้วพี่ปุ๊กกี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามีโอกาสก็น่าจะดีแต่ที่สำคัญเราพูดถึงเรื่องเซียนสัปดาห์ใช่ไหมครับและผมพูดชื่อใครไปครับเมื่อกี้พี่โบธนากรแต่คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่ผมถ่ายมาจนจบอ่ะผมไม่เคยบอกเลยว่าผมเป็นติ่งเขาผมแค่บอกว่าพี่ผมติดตามผลงานพี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยแต่คือผมอ่ะเก็บทรงอยู่คือผมไม่เคยบอกเขาเลยว่าผมเป็นติ่งคุณวีผมชื่อวีสวัสดีนะครับเดี๋ยวผมจำได้เลยชอบมากๆจริงๆเรื่องเนื้อคู่ตอนนี้ผมเก็บได้แล้ว3 ตัวละครนะครับทุกคนถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือใครได้มาเห็นนะครับฝากด้วยให้ผมไปเป็นตัวประกอบไปเป็นเดินผ่านซีนก็ได้แต่ผมอยากเล่นกับพี่ซันนี่โซนทนนท์จริงๆครับผมไม่ได้เรียกงานนะแต่ผมแค่บอกเฉยๆว่าผมชอบพี่ซันนี่จริงๆนะครับเป็นตัวประกอบก็ได้ครับผมขอบคุณครับพี่โบน่ารักมากพี่โบเป็นพี่ชายที่ตลกอ่ะเป็นเขาคาแรคเตอร์เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆคือคนในกองนักแสดงทุกคนคือรักพี่โบมากๆเลยผมตั้งใจและก็ทุ่มเทมากๆนอกจากตัวผมนักแสดงคนอื่นๆก็ทุ่มเทเหมือนกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ Catch Me Baby หรือว่าเซียนสัปดาห์นั่นเองครับหลังจากที่ผมพูดผลงานละครผลงานซีรีส์ผลงานภาพยนตร์ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงผลงาน MV กันบ้างดีกว่านะครับว่าที่ผมเคยได้ร่วมงานได้เคยไปเล่นเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้างนะครับมาที่เพลงแรกเลยดีกว่าเพลงแรกคือเพลงรุมรักของพี่ๆวง Instinct นะครับเพลงที่2คือไว้ใจวงเคลียร์เพลงที่3ทานข้าวกันไหมพี่พาลพลนะครับเพลงที่4เพลง Sorry ของพี่กอล์ฟ Fucking Hero กับพี่แชมป์มายาลาบนะครับเพลงที่5เพลงพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมของพี่ๆนิวจิ๋วส่วนเพลงสุดท้ายที่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับก็คือเพลงหมดความหมายของพี่ๆวงโปเตโต้นั่นเองนะครับเกือบลืมไปเลยมีผลงานหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เป็นการพากย์เสียงภาพยนตร์เรื่องแรกของเกย์แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวแล้วเราก็ไม่จ้างอีกเลยคือเรื่องนี้เนี่ยพอได้ไปพากย์ก็คือมีทั้งคนชมแล้วก็คนด่าเยอะพอสมควรเลยว่าแบบเอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมแต่คือผมเต็มที่แล้วผมขอโทษจริงๆครับด้วยพลังเสียงของผมบางทีอาจจะไม่ได้ไปแบบได้ระดับเท่าพี่นักพากย์มันก็ขอโทษด้วยแต่ว่าผมเต็มที่มากแล้วผมชอบเรื่องนี้มากเลยนะเพราะว่าผมดูทั้งภาค1และก็ภาค2นั่นก็คือเรื่อง How to Train Your Dragon นั่นเองนะครับภาคที่3ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยแล้วกันนะครับกับอภินิหารมังกรไวกิ้งสนุกมากจริงๆในการพากย์เสียงภาพยนตร์เรื่องแรกของเกรซอะไรเนี่ยครับหวังว่าทุกคนจะชอบกับการเป็นฮิตครับของเกรซนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดในชีวิตวงการบันเทิงทั้งหมดของเกรซมาทั้งหมดกี่ปีวะพี่6 ปีได้มั้งน่าจะประมาณ6 ปีได้ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้วถ้าได้ไปดูเรื่องไหนหรือชอบผลงานไหนของเกรซก็เลยอย่าลืมคอมเมนต์กันข้างใต้นี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรที่ผมตกหล่นไปก็ขอโทษด้วยนะครับสามารถพิมพ์บอกกันข้างใต้นี้ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม